เจ้าคิดหยังอยู่เดี๋ยวนี้อ้ายคือเงียบแท้ เว้ยก็คือกันกับเจ้าหันละ เฮ้ยคิดลามกเพิ่นจีบกันมือเดียวยังบ่ทันได้แต่งกันกันคิดไปทุกทิศนะเจ้าก็ได้อ้ายว างสั่น โอ้ยบ่แม่นมึงบ่คิดไปผู้เดียวหั่นอันผู้เบาบ่ได้บอกหยังพอค่ำอยู่แต่ของเราเว้าเองเองไปเบิดเอาโลด เฮ้ยพ่อใหญ่ก็ได้จักมาตาเฮง ว้ายกูก็มาแต่ที่แรกพู้นแล้ว เว้อเอาอันใดก็ได้ยินหมดแล้วบ่ เออ